บ้าเหรอเขาไม่ได้หินต้นเรื่องอะไรคะฟอสซิลโอ้โหจะได้ไดโนเสาร์เลยวันนี้พี่เป็นใครเนี่ยฉันนะครับว่าคุณโจรหน้าสิงถ้าคุณโจรหนีทางฉันไปกันนะไม่พูดปล่อยลูกนกลูกกาฉันเองไม่มีอะไรจะให้เธอหรอกฉันบอกแล้วฉันไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากตัวเธอและหัวใจมาเป็นที่ครอบครองยอมมาเป็นเมียฉันแต่โดยดีถ้าถามจริงๆเถอะว่าไงถ้าไม่มีปัญญาหาคนอื่นแล้วอย่างนี้ไงฮะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเอาฉันชอบ ฉันชอบนี่ถ้าเป็นแม่แกได้แล้วนะแกจะขอฉันเป็นพ่อกันเหรอฉันชอบเธอจริงๆวันนะฉันชอบคิดได้ยังไงเอาอะไรคิดผู้หญิงจะเอาไปเผาเหรอเขาอยากเป็นเจ้าภาพศพหรือยังไงอย่างเธอเนี่ยดียังไงพอได้มาอยู่ด้วยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีเงินก้อนบำเหน็จบำนาญเงินชำระกิจไงถือว่าเป็นลิเกคนแรกในโลกลิเกเลยทำไมครับฉลาดมากจะยอมหรือไม่ยอมไม่ยอมถ้าเธอไม่ยอมฉันจะสั่งให้ทหารกูมากับทหารเหรอเป็นโจรฉันจะสั่งให้ลูกน้องโจรพร้อมด้วยคณะกรรมการที่วัดนี้เด็กวัดทั้งหมดทั้งท่าเรือทำไมล่ะพ่อลุมโซมเธอวะนะแม่ทำหน้าขับคล่องอยู่ทำไมมันไม่มีความรู้สึกกลัวเลยกลัวเลยกูตายที่กรรมการยกกลัวไม่เห็นจะมาลุมโซมอะไรเห็นท่านอดมานานแล้วก็เลยให้ก็เยอะแยะจ้ะเอาไปว่าฉันคงต้องไปแล้วล่ะเธอกลัวไหมกลัวใช่ไหมกลัวจะรับไม่ไหวไม่ไหวยอมหรือเปล่ามันการตัดริบบิ้นใหม่ในรอบ20 กว่าปีเพราะฉะนั้นฉันก็เลยนึกไม่ออกว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ได้หรือเปล่าที่นั้นตัวเอาเป็นว่าขอเป็นเธอคนเดียวก็แล้วกันเธอยอมใช่ไหมค่อยๆนะทำไมล่ะตั้งตัวผิดท่านแฟนขับใช่ไหมแฟนขับในลักษณะพอเราคุยกันคิดไปถึงไหนเท่าไหร่หมายถึงว่าค่อยๆประคองฉันเดินไม่ได้ทำแม่งฉันไม่ดีแล้วแหมก็บอกค่อยๆนะรุ่นนี้ได้ไปนะทำไมครับอยู่ได้จัดได้อะไรแต่ห้ามใส่ทำไมเนี่ยใส่ในหนังก็พาติดจมูกมึงคิดได้สวยอยู่ใช่ไหมวันนาฉันจะรับเธอทุกลูกของเธอมาอยู่ในความดูแลของฉันอยากจะขอสิ่งใดไหมเธอต้องการอย่างนี้ฉันก็ไม่มีสมบัติอะไรนอกจากตัวฉันเพื่อลูกเธอสัญญากับฉันได้ไหมว่าเธอให้ความรักและความเอ็นดูลูกทั้งหนูของเธอด้วยเกียรติของคุณโจนาสิงห์จะขอรักลูกของเธอเหมือนลูกฉันเองเธออย่าสอนให้ลูกของเธอเป็นโจรปล้นไปเขาเหมือนเธอไอ้เด็กคนที่โตขึ้นฉันจะไม่ให้มันเป็นโจรอย่างฉันพอใจขอได้ชื่อลูกของเราว่าขวัญชัยก็แล้วกันขอบใจมากแล้วจะเป็นแม่บ้านที่ดีคุณเลยย้ายดาวไปที่ผ่านนรงค์ครับ20 ปีผ่านไปพี่คิดถึงเธอเหมือนใจจะขาดเสียงก็เหมือนกับเพลงคุณภาพสัญญาใจนั้นดีแห่งความรักบีบคั้นดวงใจไปต่อต้องจบศพซึ่งเศร้าหนาวไปโศกเมื่อยใจของพี่โศกเป็นเหมือนใจพี่โศกที่โยกหัวถึงแต่การดามีคนดีที่เหมือนถูกกำแทงกันถูกเขาคอยกันรักพี่เขาพาเธอนี้ไปจากหัวใจ
หุ้มกิ่งใบมียืนเศร้าแฝงเอาต้นโศกมองไว้โศกซ้ำโศกซ้อนโศกย้อนยอกใจที่ยืนร้องไห้อยู่ใต้โศกนั้นไม่ขอรักใครที่ใจวิโยทับโศกใจซ้อนเพราะโศกบั่นทอนสะท้อนชีวันถึงแม้จะคอยจนเกิดจะขอรอเธอทุกวันไม่เปลี่ยนแปลพันให้โศกซ้ำรอยหาเลยลงนี่ก็20 ปีแล้วเลิกทำควรสักทีพี่รู้ว่าในใจของเจ้าคิดถึงลูกชายแต่อย่างที่พี่บอกพี่คนจะเด็กบัดเดี๋ยวนี้ไอ้แดงกำลังจะขึ้นครองราชย์ในนิทาฉันเสียเมียไปมีหนำซ้ำไอ้แดงลูกชายก็ไม่เคยรู้เลยว่าฉันหานนรงค์ผู้นี้เป็นผู้พ่อชีวิตมันน่าเศร้าแค่ไหนใครน่าจะรู้ใจข้าไอ้หานนรงค์มึงอย่าคิดแต่ความสุขตัวเองสิวะมึงลองมองไปข้างหน้าอีกไม่กี่ปีมึงกับพี่ก็แก่ชราแล้ววันหนึ่งมึงกับพี่ก็ต้องตายกลายเป็นเท่าทุลีมันจะมีความหมายไหนเล่าถ้าพี่คนจะคิดการที่ลำดวนมันจะจากไปคำสุดท้ายที่จำได้ในวันนี้จงดูแลลูกไม่ว่าเขาต้องการสิ่งไหนก็ให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างฉันยินดียอมทนทุกข์ทรมานเพื่อเห็นลูกได้ดีเป็นผู้นำในวันข้างหน้าดีเลยฮะนนท์วันนี้ไอ้แดงจะกลับมาในฐานะยุคราชพาแดงฉันจะได้เจอลูกเอ็งฟังให้ดีเอ็งจงเก็บอากับกิริยาของความเป็นพ่อซ่อนเอาไว้ในใจมึงอย่าได้แสดงออกว่ามึงนั้นมีสายใยเกินกว่าพระราชมิตรพานคนจำไว้เนี่ยไปหาเราเลยแต่คุณได้เจอหน้าลูกแล้วพี่ดีแล้วอย่าทำอะไรให้เป็นพิรุธไปขึ้นเป้าอยากเจอแดงเต็มคนนี้แดงลูกพ่อ